เฮ้ยแล้วว่าใครเขาถึงที่จะได้ค่ะท้องฟ้าอากาศดีเป็นยังไงบ้างนะมาคุณดูสวยไหมล่ะสวยไหมเขียวสวยนะคะไม่ได้บ้างไหมบอกเพื่อนทำเพื่อนไม่ต้องมาใส่การเล่นปะกล้าทำหรือเปล่าพี่กล้าถ่ายมึงกล้าเล่นปะล่ะก็ดีอยู่ได้เป็นดีซ่าชักที่แบบไม่ถุงมือก็ยังไม่เท่าไหร่พอแบบเป็นมันจะขึ้นเสียงไม่เลย
The Nina will see through them. ก็เดี๋ยววนก็เดินไปทางนั้นวนกลับ มันมาเลือกฝนเมื่อไหร่วะ ขอดูหน่อยขอดูก่อน นี่ยังไม่เห็นเขาไม่อยู่ตามภาพ ตรงนี้ก็มี